คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม Wi-Fi ไม่ครอบคลุมทั้งบ้านใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างดูหนังแล้วค้างปัญหาเหล่านี้จะหมดไปวันนี้ขอเสนอตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi TotalLink รุ่น N600R เพียงตั้งค่าง่ายๆก็สามารถดูดสัญญาณ Wi-Fi เพิ่มพื้นที่การใช้งานให้กว้างขึ้นวิธีการติดตั้งเปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วพิมพ์ 192.168.0.1 จะขึ้น User Login User ใส่แอดมิน Password ใส่แอดมินกด Login จะเข้ามาในหน้า Setup ทำการเปลี่ยนชื่อสัญญาณ Wi-Fi ที่ท่านต้องการใช้งานทำการกดปุ่ม Operation Mode เลือกเมนู Repeater ค้นหาชื่อสัญญาณต้นทางใส่รหัสสัญญาณต้นทางกด Connect รอทำการ Reboot 30 วินาทีก็สามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับผลการเทสก่อนและหลังใช้งานในตำแหน่งเดียวกันราคาเพียง 1,125 บาทเท่านั้นท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการ King IT ได้ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน